วัสดีค่ะนางค่ะจาก Skin Care Delivery ค่ะถ้าเรานึกถึงเมลาโทนินนะคะเราจะนึกถึงการนอนหลับอันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะคะเพราะเมลาโทนินนะคะคือฮอร์โมนที่ช่วยในการควบคุมวงจรการตื่นและการนอนหลับเมลาโทนินนะคะจึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าฮอร์โมนแห่งการนอนหลับค่ะเพราะฮอร์โมนนี้นะคะมีส่วนช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นทำให้ร่างกายนะคะพักผ่อนได้มากขึ้นคนส่วนมากนะคะทานเมลาโทนินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับช่วงกลางคืนแต่นักวิจัยยังค้นพบสิ่งน่าสนใจที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับการทานเมลาโทนินกับการตั้งครรภ์อีกด้วยตามมาฟังกันนะคะเมลาโทนินนะคะจริงๆแล้วเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติที่สร้างจากต่อมไพเนียลอยู่แล้วนะคะต่อมไพเนียลนะคะเป็นต่อมขนาดเท่าเม็ดถั่วอยู่ในสมองของเราทำหน้าที่ควบคุมสมดุลการใช้ชีวิตของเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะนั่นทำให้ร่างกายเรารับรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นเวลานอนแล้วนะอะไรตอนนี้เราจะต้องตื่นแล้วนะซึ่งมันถูกกำหนดเอาไว้ด้วยนาฬิกาชีวิตตามวงจรการหลับและการตื่นปกติของร่างกายเราค่ะและเมลาโทนินนะคะยังเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ชนิดหนึ่งที่ช่วยในการจัดการกับภาวะอนุมูลอิสระที่มากจนเกินไปเมื่อมันคือวงจรนาฬิกาชีวิตนั่นหมายความว่าปริมาณของเมลาโทนินนะคะจะสูงสุดในช่วงกลางคืนและจะเริ่มลดลงในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นทำให้เมลาโทนินนะคะมีปริมาณที่ต่ำสุดในช่วงกลางวันค่ะอันนี้จัดว่าเป็นวงจรปกติของคนที่มีสุขภาพดีแต่ในชีวิตประจำวันคนส่วนมากนะคะไม่ได้ออกมารับแสงแดดในเวลากลางวันที่เพียงพอและร่างกายเรานะคะยังได้รับแสงสว่างที่มากเกินไปในช่วงกลางคืนทั้งแสงจากหลอดไฟแสงจากหน้าจอโทรทัศน์แสงจากแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแนะนำนะคะว่าในตอนกลางคืนนะคะเราควรทำห้องของเราให้มืดให้มากที่สุดเมื่อเรารู้ว่าแสงสว่างนั้นนะคะมีส่วนในการลดการสร้างเมลาโทนินแล้วมันยังส่งผลต่อนาฬิกาชีวิตของร่างกายของเราค่ะและส่งผลต่อการหลับและการตื่นของเราด้วยพวกอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดแสงทุกชนิดนะคะเราควรจะปิดนะคะเพราะแสงสว่างพวกนี้นะคะจากคอมพิวเตอร์ก็ดีแท็บเล็ตก็ดีโทรทัศน์ก็ดีโทรศัพท์มือถือก็ดีนะคะแม้แต่เพียงนิดเดียวนะคะก็จะไปลดปริมาณการสร้างและการผลิตเมลาโทนินในร่างกายของเราค่ะถ้าเรานอนแล้วเปิดอะไรที่ทำให้เกิดแสงสว่างมากในตอนเรานอนนะคะมันทำให้การผลิตเมลาโทนินของร่างกายของเราลดลงและอีกอย่างที่ควรระวังก็คือร่างกายของเรานะคะสามารถผลิตเมลาโทนินในปริมาณที่มากเกินไปได้ด้วยนะถ้าในช่วงกลางวันเราได้รับแสงสว่างไม่เพียงพอมันจะส่งผลให้เรามีการมองเห็นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกิดอาการเจ็ตแลกได้นานๆไปนะคะก็จะทำให้วงจรการผลิตเมลาโทนินตามธรรมชาตินะคะเกิดการหยุดชะงักค่ะอันนี้นะคะเราควรระวังด้วยเพราะเมลาโทนินนะคะเป็นฮอร์โมนที่มีส่วนช่วยในการควบคุมฮอร์โมนและระบบอื่นๆในร่างกายความไม่สมดุลของเมลาโทนินอาจจะส่งผลต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายของเราได้เขามีงานวิจัยและได้ผลที่น่าประหลาดใจมากๆเลยนะคะว่าปริมาณเมลาโทนินที่ต่ำนะคะอาจจะมีส่วนในการลดเปอร์เซ็นต์การตั้งครรภ์ได้แต่ในทางตรงข้ามกันนะคะปริมาณเมลาโทนินที่สูงนะคะอาจจะมีส่วนช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์สำหรับผู้หญิงที่มีภาวะที่จะต้องมีการกระตุ้นการตกไข่สำหรับกระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว IVF หรือ ICSI ได้ค่ะเพราะเมลาโทนินนะคะเป็นฮอร์โมนที่มีปฏิสัมพันธ์กับฮอร์โมนและระบบต่างๆเมลาโทนินนะคะจึงมีอิทธิพลต่อกระบวนการสืบพันธุ์ของผู้หญิงด้วยโดยเมลาโทนินนะคะช่วยควบคุมระยะเวลาและความถี่ของรอบเดือนได้นะคะเมลาโทนินนะคะช่วยควบคุมการปล่อยฮอร์โมนสืบพันธุ์ในเพศหญิงและเมลาโทนินยังมีผลกระทบต่อคุณภาพของเซลล์ไข่ได้มีการค้นพบว่าระดับเมลาโทนินที่พอดีในร่างกายของผู้หญิงนะคะสามารถส่งผลต่อความสมบูรณ์ของระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงและคุณภาพของไข่ได้ส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการตั้งครรภ์ของผู้หญิงเพราะไข่ที่มีคุณภาพดีนะคะจะได้รับการปฏิสนธิอย่างสมบูรณ์รวมไปถึงความสามารถในการที่ตัวอ่อนฝังตัวในมดลูกด้วยล่ะค่ะ
ผู้หญิงทุกคนนะคะเกิดมาพร้อมกับเซลล์ไข่เมื่อเราอายุมากขึ้นคุณภาพของไข่เราก็จะลดลงอันนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันเหมือนกับเซลล์ส่วนอื่นๆของร่างกายเรานี่แหละค่ะที่เสื่อมสภาพลงนอกจากนั้นนะคะ DNA ที่มีหน้าที่รักษาคุณภาพของไข่ก็จะมีประสิทธิภาพที่น้อยลงเมื่อเราอายุมากขึ้นอายุที่มากรังไข่ก็เกิดความผิดปกติซึ่งส่งผลต่อคุณภาพของไข่เหมือนกันเราเปรียบเมลาโทนินนะคะเหมือนกับตำรวจนะคะที่ทำหน้าที่ค้นหาคนร้ายและป้องกันนะคะไม่ให้คนร้ายเหล่านั้นนะคะทำอันตรายเราเมลาโทนินนะคะทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในรังไข่ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระและป้องกันความเสียหายของเซลล์ไข่โดยเฉพาะช่วงเวลาสำคัญคือในช่วงไข่ตกนั่นแหละค่ะซึ่งในช่วงนั้นนะคะเซลล์ไข่มีความเสี่ยงมากที่สุดเลยในช่วงการตกไข่และในหลังการฝังตัวของตัวอ่อนนี่แหละค่ะเซลล์ไข่นะคะจะเชื่อมต่อกับระบบไหลเวียนของเลือดของผู้หญิงในการเดินทางของไข่จากรังไข่ไปยังมดลูกนะคะมันอาจจะใช้เวลาประมาณ7 วันในตอนนั้นนะคะเซลล์ไข่จะใช้พลังงานจากตัวเองเท่านั้นดังนั้นไข่ที่มีคุณภาพที่ต่ำนะคะจะไม่สามารถสร้างพลังงานสำหรับการแบ่งเซลล์ได้เพียงพอตลอดระยะเวลาการเดินทางอันยาวไกลนี้ค่ะและเมื่อเซลล์ไข่เดินทางมาถึงมดลูกปั๊บนะคะมันอาจจะไม่สมบูรณ์หรือไม่สามารถฝังตัวที่ผนังมดลูกได้เมลาโทนินนะคะจึงเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพเซลล์ไข่และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาตัวอ่อนในครรภ์ด้วยการผลิตเมลาโทนินในปริมาณที่น้อยเกินไปในระหว่างตั้งครรภ์นะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกน้อยในครรภ์ของเราได้นะคะเพราะมันส่งผลต่อนาฬิกาชีวิตและส่งผลต่อสุขภาพไงคะจึงส่งผลต่ออัตราการตั้งครรภ์ด้วยเช่นกันผู้หญิงที่มีคุณภาพไข่ที่ไม่สมบูรณ์ที่รักษาภาวะผู้มีบุตรยากอยู่ด้วยกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วนะคะโดยการให้เมลาโทนินเสริมนะคะก่อนการเก็บไข่เขาค้นพบว่าเซลล์ไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะมีแนวโน้มที่ลดลงและเซลล์ไข่ที่สมบูรณ์พร้อมรับการปฏิสนธินะคะมีมากขึ้นถึง 50% เลยค่ะและในช่วงย้ายตัวอ่อนนะคะผู้หญิงกลุ่มที่ได้รับเมลาโทนินเสริมมีอัตราการประสบความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นถึง 19% ซึ่งเป็นอัตราที่มากกว่าผู้หญิงในกลุ่มควบคุมถึง 10% เขาได้มีการคัดกรองข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะในปี 2014 และได้ค้นพบว่าการทานเมลาโทนินระหว่างกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วทำให้อัตราความประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์นะคะเพิ่มขึ้นถึง 21% แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะได้มีการวิจัยว่าปริมาณเมลาโทนินที่สูงมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อการตกไข่ด้วยเช่นกันสำหรับคนเตรียมตัวมีลูกนะคะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราควรทานเมลาโทนินในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะจึงจะปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุดค่ะเมลาโทนินนั้นนะคะจัดว่าเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิสนธิเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระหรือที่เราเรียกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์นี้นะคะมีส่วนช่วยในการทำงานของเซลล์และอนุมูลอิสระมันเร่งการเกิดออกซิเดชันซึ่งตัวนี้ไม่ได้ช่วยในการทำงานของเซลล์นะคะการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายนั้นนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกติของร่างกายนะคะโดยจริงๆแล้วมันก็สลายไปเองนั่นแหละค่ะแต่ถ้าหากว่าอนุมูลอิสระนะคะดันมีมากจนเกินไปนะคะอันนี้ก็จะทำให้เกิดผลเสียกับเซลล์ได้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นการนอนหลับที่ไม่เพียงพอการกินยาการกินเหล้าสภาพแวดล้อมความเครียดและการได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอค่ะพวกนี้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้ค่ะและเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำให้เรามีลูกยากอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะเมลาโทนินนะคะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มคุณภาพไข่ของผู้หญิงเมลาโทนินนะคะมีความสามารถที่มากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆตรงที่สารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่แล้วนะคะจะไปลดความสามารถในการเติมออกซิเจนนิดหน่อยนะคะในระหว่างกระบวนการทำงานของมันแตกต่างจากเมลาโทนินนะคะที่มีความสามารถเฉพาะที่ไม่มีการลดความสามารถในการเติมออกซิเจนค่ะในระหว่างกระบวนการทำงานความสามารถในการจับออกซิเจนของเมลาโทนินนี้เองนะคะอาจจะเป็นต้นเหตุของการมีส่วนในการช่วยเพิ่มความสำเร็จในการปฏิสนธิทำให้เราตั้งครรภ์ได้สำเร็จได้เพราะเมลาโทนินนั้นนะคะเป็นฮอร์โมนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงที่สามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง
งของเซลล์และเมลาโทนินนี่เองนะคะยังมีส่วนในการช่วยปกป้องเซลล์ไข่ที่ยังเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์จากอนุมูลอิสระที่เกิดจากการปฏิกิริยาออกซิเดชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในระหว่างการตกไข่และเมลาโทนินนี่อีกนั่นแหละค่ะมีส่วนร่วมในการเจริญเติบโตของไข่และการพัฒนาของตัวอ่อนก่อนที่ไข่มันจะถูกปล่อยออกมานั้นนะคะมันจะเจริญเติบโตอยู่ภายในรังไข่ที่เต็มไปด้วยของเหลวนะคะซึ่งของเหลวชนิดนี้นะคะเป็นสารอาหารของไข่ถ้าหากว่าของเหลวที่อยู่รอบๆไข่นะคะถูกทำลายโดยออกซิเดชันก็จะทำให้คุณภาพของไข่นะคะลดลงเมลาโทนินนี่เองนะคะจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งสามารถช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ของรังไข่และผนังมดลูกก็เลยช่วยเพิ่มอัตราการประสบความสำเร็จในการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะเมื่อร่างกายของเรานะคะมีของเหลวถุงรังไข่ที่มีเมลาโทนินเป็นส่วนประกอบในปริมาณที่สูงมันทำให้การพัฒนาของไข่ของเรานั้นนะคะมีคุณภาพดียิ่งขึ้นดังนั้นนะคะการทานเมลาโทนินจึงเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเสริมการเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่และเอมบริโอด้วยค่ะโดยเจ้าเมลาโทนินนะคะจะไปลดการทำลายการเติมออกซิเจนและช่วยปกป้องการพัฒนาของเซลล์ไข่จากอนุมูลอิสระเมลาโทนินนะคะจึงจัดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ไข่และเอมบริโอมีคุณภาพดีขึ้นทำให้คนที่อยู่ในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นได้ค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะคิดว่าการกินเมลาโทนินเพิ่มเพื่อเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์นางขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าผลลัพธ์ของแต่ละคนนะคะจะแตกต่างกันไปข้อมูลเมลาโทนินที่นางเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะมันมาจากการวิจัยเขาพบว่าเมลาโทนินนะคะมีประโยชน์ต่อผู้หญิงที่อยากท้องโดยการที่มันจะไปช่วยเพิ่มคุณภาพของไข่และความสมบูรณ์ของไข่ให้ดียิ่งขึ้นเท่านั้นนอกจากจะช่วยให้คนที่มีปัญหาไข่ไม่มีคุณภาพแล้วนะคะเมลาโทนินยังช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาถุงน้ำในรังไข่หรือ PCOS ได้อีกด้วยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะคนไปปรึกษาหมอนะคะทำไมไม่มีลูกสักทีอ่ะตรวจไปตรวจมานะคะเจอว่าอ้าวเราเป็น PCOS เหรอมันเป็นปัญหาหนึ่งนะคะที่ทำให้เรามีลูกยากคุณรู้ไหมคะว่าคนที่เป็นภาวะ PCOS เนี่ยนะคะจะมีปริมาณเมลาโทนินที่ต่ำแหละการทานเมลาโทนินเป็นอาหารเสริมนะคะอาจจะมีส่วนช่วยในระบบสืบพันธุ์ของกลุ่ม PCOS ให้ดีขึ้นได้สำหรับคนที่เป็น PCOS นะคะเขาจะทานเสริม2ตัวนี้นะคะคือโอวาซิทอลอันนี้นะคะและเทราโทนินอันนี้นะคะ2ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มคุณภาพของไข่ของคนเป็น PCOS ให้ดียิ่งขึ้นโดยมันจะไปช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการผลิตไข่เพื่อเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ค่ะโดย2ตัวนี้นะคะจะทำงานร่วมกันนะคะเพื่อเพิ่มคุณภาพของไข่และเอมบริโอและเขาได้มีการค้นพบว่าเจ้าเมลาโทนินจะช่วยทำให้รอบเดือนของคนเป็น PCOS สามารถจะมาปกติมากขึ้นได้ด้วยค่ะเจ้าเมลาโทนินนะคะจัดว่าเป็นฮอร์โมนหนึ่งนะคะที่ถ้าหากว่ามีปริมาณที่ไม่สมดุลในร่างกายของเรานะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยก่อให้เกิด PCOS ได้เขาค้นพบว่าผู้หญิงที่มีอาการ PCOS นะคะจะมีระดับเมลาโทนินในเลือดที่สูงกว่าผู้หญิงปกตินะคะซึ่งตัวนี้เองนะคะอาจจะสัมพันธ์กับระดับของเทสโทสเตอโรนที่สูงขึ้นและความไม่สมดุลของฮอร์โมนนี้นะคะสามารถนำไปสู่โรคนอนไม่หลับที่จะส่งผลต่อระดับฮอร์โมนของเราและก่อให้เกิดภาวะ PCOS ได้ค่ะผู้หญิงที่มีภาวะ PCOS นั้นนะคะมักจะมีระดับเมลาโทนินที่ต่ำซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเมลาโทนินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นส่วนประกอบของเหลวที่ล้อมรอบเซลล์ไข่การที่ระดับเมลาโทนินต่ำจึงมีส่วนในการเพิ่มภาวะการมีบุตรยากในกลุ่ม PCOS นะคะการทานเมลาโทนินเสริมก็จะมีส่วนช่วยเพิ่มการผลิตฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตของไข่ในระหว่างการตกไข่ส่งผลทำให้ไข่มีคุณภาพที่สมบูรณ์ขึ้นจึงช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์ได้ค่ะเรารู้ว่าผู้หญิงที่มีภาวะ PCOS นะคะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะเป็นโรคเบาหวานประเภทที่2ใช่ไหมล่ะคะและเมลาโทนินนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ไม่สมบูรณ์มันจึงอาจช่วยล
ลดอักเสบของผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ 2 ได้ค่ะเมลาโทนินนะคะมีส่วนช่วยให้ผู้หญิงที่มีภาวะ PCOS มีรอบเดือนที่ตรงมากขึ้นจึงช่วยเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ให้สูงขึ้นได้มีการศึกษาพบว่าการทานเมลาโทนินในบริกรรมที่ต่ำนะคะเป็นระยะเวลา 6 เดือนระดับฮอร์โมนแอนโดรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายนะคะได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญและมีการเพิ่มฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตของไข่หรือ FSH ด้วยค่ะและยังช่วยเพิ่มความสม่ำเสมอของประจำเดือนในผู้หญิงที่มีภาวะอาการ PCOS ได้ด้วยค่ะมีคนถามว่าการที่ผู้ชายทานเมลาโทนินเสริมเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสมีลูกได้ไหมได้นะคะเพราะภาวะความไม่สมดุลที่เกิดจากอนุมูลอิสระนั้นนะคะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดภาวะมีลูกยากในผู้ชายเหมือนกันค่ะเมลาโทนินนะคะจึงเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะคะในการช่วยเพิ่มคุณภาพอสุจิค่ะเขาได้มีการวิจัยนะคะให้ผู้ชายกินเมลาโทนินติดต่อกัน90 วันเขาพบว่าร่างกายผู้ชายเหล่านั้นนะคะมีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้นและมีการเกิดกระบวนการออกซิเดชันที่มีต่อ DNA ของสเปิร์มนะคะที่ลดลงเขามีการเปรียบเทียบคุณภาพของตัวอ่อนที่เก็บจากคู่รักที่ทำ IVF โดยรอบแรกนะคะเขาจะเก็บแบบปกตินะคะแล้วพอรอบที่2นะคะเขาให้ทานเมลาโทนินก่อนที่จะมีการเก็บไข่และสเปิร์มโดยที่เขามีการจำแนกตัวอ่อนเป็นเกรด A B C D เกรด A นะคะก็คือดีที่สุดและเกรด D คือแย่ที่สุดและทำการเปรียบเทียบระหว่างผู้ชายที่ทานเมลาโทนินเป็นอาหารเสริมกับผู้ชายที่ไม่ได้ทานเมลาโทนินเป็นอาหารเสริมเขาได้ค้นพบว่าผู้ชายกับผู้หญิงที่มีบุตรยากนะคะที่ทานเมลาโทนินเป็นอาหารเสริมนะคะมีคุณภาพตัวอ่อนที่ดีขึ้นทำให้อัตราการประสบความสำเร็จในการปฏิสนธิเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงอัตราความสำเร็จในการย้ายตัวอ่อนประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะสำหรับเทลาโทนินตัวนี้นะคะมันจัดว่าเป็นอาหารเสริมเมลาโทนินที่มีความบริสุทธิ์สูงผ่านการคัดกรองอย่างละเอียดปราศจากสารปนเปื้อนโดยเขาได้รับการทดสอบและรับรองจากองค์กรอิสระ NSF International ค่ะโดยเขาเน้นนะคะว่าคุณภาพและความบริสุทธิ์ของเมลาโทนินนั้นนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากรู้ไหมคะว่าได้มีการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์เมลาโทนินถึง30ชนิดและน่าตกใจมากเลยว่า 71% ของอาหารเสริมเมลาโทนินที่ได้รับการตรวจสอบนั้นนะคะมันไม่มีปริมาณเมลาโทนินอย่างที่อ้างไว้ที่ฉลากเลยโดยที่บางยี่ห้อนะคะเมลาโทนินเป็นส่วนประกอบในปริมาณที่ต่ำกว่าที่แสดงเอาไว้ในฉลากถึง 83% และบางยี่ห้อนะคะดันมีเมลาโทนินเป็นส่วนประกอบที่มากกว่าที่ระบุไว้ถึง 478% ซึ่งมันเป็นปริมาณที่สูงกว่าตัวเลขที่ระบุไว้ในฉลากนะคะนอกจากนั้นนะคะในผลิตภัณฑ์ที่ตรวจสอบทั้งหมดนักวิจัยนะคะยังพบว่ามันมีการปนเปื้อนสารสื่อประสาทถึง 26% ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ได้รับการตรวจสอบเพื่อนๆคะก่อนที่เราจะซื้อเมลาโทนินเนี่ยค่ะเราควรมองหาสัญลักษณ์NSF International หรือ USP ที่สลากนี้นะคะตรงนี้นะคะ ได้มีการวิจัยมากมายตลอดเวลา 30 ปีเกี่ยวกับการทานเมลาโทนินนะคะเพื่อเพิ่มคุณภาพของไข่การทานเมลาโทนินเพื่อเพิ่มคุณภาพของไข่และคำแนะนำในปัจจุบันคือเราควรทานในปริมาณ 3 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นพอนะคะเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากเมลาโทนินและเป็นการลดความเสี่ยงจากผลข้างเคียงด้วยค่ะวิธีรับประทานเทราโทนินนะคะให้ได้ประโยชน์มากที่สุดคือเราควรทานก่อนนอนอย่างน้อย30 นาทีถึง1 ชั่วโมงอีกอย่างนะคะเราต้องจำไว้ว่าในเวลาที่เราพยายามที่จะหลับเนี่ยค่ะแล้วเราดันมีแสงสว่างอยู่การผลิตเมลาโทนินก็จะลดลงซึ่งมันส่งผลต่อการเจริญพันธุ์การมีลูกของเรานะคะดังนั้นเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้มีแสงให้น้อยที่สุดให้มืดมากที่สุดอย่างน้อย8 ชั่วโมงในตอนกลางคืนเพราะความมืดเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนาฬิกาชีวิตที่เป็นปกติและความมืดนี้นะคะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสมองในการผลิตเมลาโทนินด้วยอย่าลืมปิดโทรทัศน์ปิดโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตด้วยนะคะก่อนนอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างเมลาโทนินในตอนหลับค่ะและอีกอย่างนะคะอย่านอนดึกด้วยค่ะวันนี้นางลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ